3 วิธีแก้ปัญหาหากไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต 1. ตรวจสอบสถานะไฟที่เราเตอร์อุปกรณ์เชื่อมต่อและกระจายสัญญาณ Wi-Fi ถ้ามีไฟสีแดงหรือสีเขียวกระพริบแสดงว่าเราเตอร์ทำงานไม่ปกติให้ปิดเราเตอร์ถอดปลั๊กและตรวจสอบสายสัญญาณด้านหลังและใต้เราเตอร์ทุกเส้นว่าเชื่อมต่อแน่นดีหรือไม่จากนั้นให้เสียบปลั๊กแล้วเปิดเราเตอร์ใหม่ 2. ตรวจสอบสาย LAN ที่เชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์กับอุปกรณ์ต่างๆว่าเชื่อมต่อดีแล้วหรือไม่ 3. ตั้งค่าอุปกรณ์ให้ใช้งานที่บ้านได้หากคุณใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทจะมีการตั้งค่าให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยรับข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเท่านั้นเมื่อมีการนำคอมพิวเตอร์กลับมาใช้ที่บ้านจะต้องปลดล็อกการตั้งค่า Proxy เพื่อให้ใช้งานที่บ้านได้โดยเข้าไปตั้งค่าที่ Internet Option เลือก Connection จากนั้นเลือก LAN Setting หากมีการตั้งค่า Proxy หรือมีเครื่องหมายถูกในช่องให้คลิกออกให้หมดจากนั้นกดโอเคเพียงเท่านี้คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นได้ง่ายๆ